อ้าวบักเขือเล่นเขาเกิดแล้วพี่น้อง3 หน่วยเตรียมตำบักหุ่งได้เลยนี่มีแล้ว3 หน่วยบักเขือเล่นมีแล้ว3 หน่วยตอนนี้มีดอกเต็มอยู่กำลังสีออกนี่กำลังสิเป็นหมากนี่น้อยกำลังสิเป็นหมากบักเขือเล่นได้แล้ว3 หน่วยเด้ออันนี้เรือบักเอิกบักเขือเล่นขนพอจะได้หลายต้นอยู่ดอกนี่ก็มีนั่นก็ต้นหนึ่งต้นนั้นก็กำลังออกหมาก